เช้าทุกคนตอนนี้กำลังจะ10 โมง 7 เมษายนเป็นทริปวันที่9แล้วเรียบร้อยผมเพิ่งเก็บของเก็บอะไรเสร็จเดี๋ยวเขาคงจะต้องเหลืออีกตอน11 โมงเช้าถึง12เขาจะมีโฟนคอลเข้ามาสัมภาษณ์งานผมก็เลยขอเขาอยู่ต่อถึงตอนเที่ยงนะครับเพราะต้องใช้ Wi-Fi อะไรด้วยจริงๆเราต้องเช็คเอาท์ตอน11 โมงเสร็จจากตรงนี้เดี๋ยวผมหาอะไรกินก่อนแล้วก็ไปซักผ้ามีผ้าซักเยอะแต่ว่าซักที่นี่ได้ที่นี่มีดีมากเลยยังไงก็อย่างนั้น Non più tra i farfalloni amoroso notte e giorno d'intorno girano delle belle turbante เห็นทะเลสาบไหมแล้วก็ภูเขาการหนาวอยู่นะครับแผนการวันนี้หลังจากนี้ไม่มีอะไรมากผมจะ enjoy แบบนี้ก่อนแล้วก็เสร็จจากนั้นเข้าไปซานฟรานอาจจะออกจากที่นี่ประมาณไม่เกินบ่าย 2เนาะเราลองดูก่อนถ้าเกิดแถวนี้มีอะไรมากไม่มีอะไรมากก็ลองดูเพราะว่ามันเกิดอาการที่ว่าอากาศหนาวผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะมีกิจกรรมอะไรเปล่าแต่ยังไงก็แล้วแต่ซักผ้าก่อน Rando stacchi stretto sacco schioppo in spalla sciabla a fianco collo dritto muso franco un gran casco un gran turbante molto onor poco cantante เฮ้ยแต่ในเมื่อเรามีเวลาอยู่แป๊บหนึ่งไปถึงผมมีเวลาอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพาไปดูข้างหน้าดีกว่าก่อนที่มันจะสายเกินไปเพราะว่าเห็นอะไรไหมเห็นปะวะไม่ใช่ฝนนะครับหิมะเฮ้ยที่บ้าไปแล้วนี่บ้าไปแล้วจริงๆจริงแล้วผมว่าเขาจะมีกิจกรรมเยอะมากนะครับเป็นพายเรือคายักหรือว่ากิจกรรมทางน้ำหลายๆอย่างแต่ตอนนี้มันไม่มีใครเลยไม่มีใครเลยจริงๆเกาะตรงนี้มันเป็นเหมือนกับยังเป็นต้นทางยังเป็นนอร์ธอยู่นะครับผมจริงๆมันจะอ้อมไปแล้วตามทางนั้นอ่ะมันจะมีที่พักเรื่อยๆนะครับอ้อมไปจนสุดนู่นเลยไปไกลนะครับอ้อมมานี่มันเป็นเหมือนกับเลคที่ใหญ่พอสมควรผมว่าได้เป็นที่เหมือนกับที่พักตากอากาศของคนแถวๆนี้แคลิฟอร์เนียเนวาดาอะไรแถวๆนี้นะซึ่งผมว่าอากาศมันหนาวอ่ะมันคงจะหนาวอยู่แล้วหน่อยๆเพราะว่าสังเกตได้จากห้องนอนของผมห้องนอนไม่มีแอร์มีแต่เครื่องทำความร้อนก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นที่แบบนั้นมากกว่าสมมติอย่างแคลิฟอร์เนียมันอากาศค่อนข้างอุ่นถึงร้อนนะใช่ไหมครับพอเขาอยากจะมาพักผ่อนเขาคงจะมาที่นี่เพราะอย่างที่ผมบอกเมื่อวานมันทางเหมือนกับมันขึ้นมาข้างบนแล้วก็ลงมาข้างล่างเหมือนกับมันขึ้นภูเขาแบบนั้นอะแล้วก็ลงมาในหลุมหนึ่ง ที่พักผมก็โอเคนะครับโอเคเหมือนกันเจ้าของเป็นรู้สึกเป็นคนไม่รู้เป็นเจ้าของหรือเปล่าแต่ว่าเขาเป็นคนต้อนรับผมก็คิดว่าเขาเป็นเจ้าของเพราะเขารู้แต่งตัวชิวๆมากเป็นคนรัสเซียนจากใจผมเลยนะผมว่าไม่ธรรมดาแหละที่มีหิมะแบบนี้ขนาดผมอยู่ที่เซียโตรข้างบนนะหิมะยังน้อยมากที่จะตกโอกาสไม่กี่วันในช่วงปีต้นของปีนะครับแล้วนี้มันเมษาแล้วอยู่แคลิฟอร์เนียคนมาพักก็ไม่ถึงกับเยอะมากนะครับผมอาจจะไม่ใช่ซีซั่นของมันตอนผมขับเข้ามามีป้ายบอกว่าเมาไม่ขับหรือว่าเมาแล้วให้แจ้งที่911ด้วยสงสัยจะมีปาร์ตี้บ่อยในทางนี้คน
มาเที่ยวแล้วก็มาเมาส์กันผมไม่รู้ว่าตอนนี้สภาพอากาศของที่ซานฟรานเป็นยังไงนะเพื่อไปถึงแล้วแบบร้อนพระอาทิตย์ออกที่ผมงงแตกเลยเพราะว่ามันไม่ได้ไกลจากนี้มากไม่ได้ไกลจากนี้มากบอกว่าผมว่าน่าจะมันไม่เกิน4 ชั่วโมงเลยเขาเรียกว่าไม่ไกลหรอกวะแต่มันก็อยู่ในเขตอยู่ในเขตแคลิฟอร์เนียแล้วทุกคนครับคาดว่าชีวิตผมคงจบอยู่เท่านี้แหละจะให้ดูข้างหน้าดูมาให้ดูนี่ตอนนี้มันบ่ายหนึ่งเฮ้ยเกือบบ่ายหนึ่งแล้วมันมียาวไปเลยอะถึงกี่โมงวะ ผมว่าไม่น่ารอดแล้วมันเป็นทางขึ้นด้วยรถ10 ล้อก็เยอะรถธรรมดาก็เยอะรถผมก็ยากน้ำมันเรื่องมันเศร้ามากเรื่องมันเศร้าจริงแล้วยิ่งเลวร้ายไปกว่านั้นคือ 3G ไม่มีคงไม่มีอะไรเหลือชีวิตตอนนี้คงตายที่นี่แหละตายที่นี่นะตายที่นี่แหละผมเห็นแต่ละคันถือว่าขับช้าไปแต่ละคันติดโซ่ด้วยผมก็ไม่รู้ว่าจะต้องติดโซ่ขนาดนั้นทำไมวะหมายถึงว่ารถ10 ล้อจะควรติดแล้วรถธรรมดาติดทำไมไม่รู้ต้องบอกว่าเพิ่งเจอผมเพราะว่าผมโปรทางด้านของหิมะกับชนตอนนี้ GPS ของผมจะนำทางไปอีกทางหนึ่งคงจะอ้อมไปเยอะเหมือนกันแต่ว่าจะเลาะเส้นนั้นไปไม่รู้ว่าจะแย่กว่าเดิมหรือเปล่าแต่เส้นนั้นเขาปิดคือไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้เดี๋ยวลองไปเส้นนี้ถ้าเกิดมันไม่ได้อีกก็เจ๊งกระบงจงกระเบงรถยังเยอะคนติดกันเยอะแต่ว่าก่อนไปผมยังไงก็ต้องเติมน้ำมันก่อนไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งมันจะแย่มาได้แล้วสักประมาณ5 ทีนะครับผมไม่รู้อยู่ไหนเหมือนกันแต่ตรงนี้มันเหมือนกับเป็นสเตทพาร์คอยู่ข้างหลังเขาบอกว่าเป็นเมมโมเรียลอะไรสักอย่างหนึ่งข้างๆนี้จะเป็นเห็นป่าววะเป็นทะเลสาบด้วยนะทางไฮเวย์มันอยู่ด้านขวามือข้างบนแต่ว่านี่มาอีกทางหนึ่งผมไม่รู้ว่าจะปิดหรือเปล่านะข้างหน้านี่เขาเรียกว่าดอนเนอร์เขาเรียกว่าดอนเนอร์ตอนนี้เขาเรียกว่าอย่างนั้นแต่ผมไม่รู้ว่าจะไปรอดหรือเปล่าแต่ว่าโอเคตามกันไปนะโอ้เห็นไหมทะเลสาบเห็นไหมไป
ราะว่าผมซิ่งได้แล้วผมซิ่งมานานแล้วด้วยรู้สึกว่าข้างหน้าเขาก็ซิ่งตามเหมือนกันรู้สึกว่าจะโอเคมากช่วงนี้แต่ต้องระวังนิดนึงมันเป็นทางขึ้นทางลงมันมีหิมะแต่หิมะเริ่มหมดแล้วใช่แต่มันเป็นฝนแทนตอนนี้ว้าวแต่รู้จักผมน้อยไปแล้วเราอยู่ที่มีหิมะมานานเราเซียนมากเรารถขับหลังนะไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยแต่เราโปรแล้วหิมะแล้วนะครับผมเมื่อกี้เหยียบเต็มที่ปัดซ้ายปัดขวาแล้วดูข้างหน้าเริ่มเป็นต้นไม้ใหญ่แล้วเป็นต้นไม้เขียวๆแล้วนะดูสิผมว่าอันนี้แหละคือเป็นสัญญาณบอกว่าจะเข้าเขตร้อนหรือหนาวด้วยก็ไม่รู้แต่ว่าไปเข้าเขตที่อุดมสมบูรณ์คือมีแดดแล้วก็อีกในคำพูดนึงก็คือแคลิฟอร์เนียเป็นไงสวยไหมว่าสวยดีนะอาจจะไม่ได้แบบว่ามีภูเขาใหญ่แต่ว่าต้นไม้เป็นต้นแบบเนี้ยผมไม่รู้เรียกต้นอะไรอ่ะผมคิดว่าต้นนี้นะที่เขาเอาไปทำเป็นต้นคริสต์มาสคิดเหมือนผมไหมผมว่าน่าจะใช่ดูดิแล้วคิดสภาพตอนที่มันเป็นช่วงใบไม้กำลังจะเป็นไม้ร่วงนะแบบมันเพื่อเป็นแดงๆนะคงจะสวยมากนะแดงๆเหลืองๆเขียวๆนะต้องเป็นประมาณนั้นแน่ๆเลยขึ้นดีได้ไม่นานฝนตกแล้ว ไม่รู้บางคนคิดเหมือนอย่างที่ผมกำลังคิดหรือเปล่านะครับคือผมดูสองข้างทางแล้วผมรู้สึกเหมือนกับว่าผมได้กลับบ้านอีกครั้งหนึ่งมันเป็นอะไรที่เขียวขจีอย่างน้อยมันก็เป็นอะไรที่แบบว่าเขาทำอุตสาหกรรมทางการเกษตรแล้วก็ฟ้าแบบว่าครึมมีฝนแบบนี้ผมรู้สึกเหมือนกับว่าได้กลับประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งดูสิระเบียบการวางตรงแถวๆนี้คล้ายๆอยู่นะครับคล้ายๆทางกลับบ้านที่ไทยเดี๋ยวลองไปดูข้างหน้าไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเป็นยังไงจะเปลี่ยนไปหรือเปล่าแต่ผมมีความรู้สึกอย่างนั้นแล้วเป็นถนนแล้วก็มีบ้านข้างๆมีร้านอยู่ข้างๆถนนเลยไม่ได้แบบว่าต้องแยกออกไปเป็นอีกกลุ่มอะไรแบบนั้นเนาะแถวนี้แปลกๆดีเหมือนกันที่ rest area อีกครั้งหนึ่งอีกประมาณ50 นาทีจะเข้าไปที่ซานฟรานแล้วไม่ได้ไกลมากจังหวะแรกคิดว่าจะไปที่พาร์คนึงก่อนผมไม่คิดว่ามันจะมืดเร็วนะที่ rest area ที่นี่ก็ใหญ่พอสมควรนะก็ดูหน้าจืดไปเลยใช่ไหมผมก็จืดหรือไม่จืดมากเลยนะว้าวใช้ได้เลยรู้สึกว่าทางผ่านเข้ามาก็จะมีเมืองใหญ่ๆเหมือนกันนะครับจุกซึ่งไม่ใช่แค่เมืองเล็กเลยด้วยเมืองใหญ่มากเลยทีเดียวมีหลายที่ซานฟรานซิสโกแคลิฟอร์เนียนะครับแล้วก็ที่เห็นเขียวขจีแปลกมากประเทศเดียวกันนะแต่มันก็ใหญ่มากนะผมขับมาถ้า2,000 กว่าไมล์โคตรไกลก็เห็นหลายๆอย่างเปลี่ยนไปเรื่อยๆดูมาที่เมื่อ2 ชั่วโมงก่อนเลยใช่ป่าววะ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง1 ชั่วโมงยังเห็นหิมะอยู่เลยบ้าไปแล้วจริงๆโอเคเดี๋ยวผมไปต่อทางนู้น